ขึ้นฉ่ายที่เราซื้อมาตลาดหลังจากเรากินยอดแล้วเราอย่าทิ้งนะคะเหลือต้นอันนี้ไว้เราสามารถเอาไปปลูกได้ค่ะเตรียมดินใส่ดินลงไปในกระถางอย่าใส่เต็มนะคะเดี๋ยวมันจะเวลาเรารดมันจะตกเวลารดน้ำเดี๋ยวมันจะหล่นลงมาหลังจากนั้นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะมันก็สิแตกยอดออกมาให้เราได้กินค่ะ